大家好，好久不见我叫李ซินซินสวัสดีค่ะมาพบกับเฟิร์นและช่องของเฟิร์นสตูดิโอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเฟิร์นแต่งชุดฮั่นฝูหรือเรียกชุดจีนโบราณนะคะให้เข้ากับซีรีส์ที่เฟิร์นกำลังจะรีวิวมาฝากทุกคนดังต่อไปนี้นะคะ รีวิว3 เรื่องนะคะ แม่ทัพหล่อโหด ปากแข็ง หึงหนัก ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรกันนั้น มาชมกันเลยค่ะ ที่ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นแนว ย้อนยุคแต่เนื้อเรื่องเนี่ยไม่ได้แบบย้อนยุคจ๋านะคะเขาแค่ใส่ชุด ชุดแบบย้อนยุคดูโบราณอะไรแค่นี้นะคะ เนื้อเรื่องเนี่ยเป็นแนวแบบสมัยใหม่ ใหม่นะคะ มีการรุกกันจีบกันได้แบบฟินสุดๆ ทุกเรื่องที่ ที่เฟิร์นเอามารีวิวรับรองว่าดูตามแล้วสนุกฟินแน่นอน เรื่องแรกนะคะก็คือเรื่องฮูหยินป่วนจวนแม่ทัพ หรือมีชื่อภาษาอังกฤษก็คือ General's Lady เรื่องนี้นะคะมีทั้งหมด30 ตอนนะคะ มีซับไทยครบทุกตอนเลย บอกเลยนะคะว่า สนุกตั้งแต่ EP แรก ยัน EP สุดท้ายกันไปเลยนะคะ ตอนจบนี่โคตรพลิกล็อกเลยนะคือแบบเกินคาดมาก พลิกล็อกสุด เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวของท่านแม่ทัพที่ขึ้นชื่อว่าปีศาจจอมโหดร้ายเห็นใครก็ไม่ได้ ๆ นะ ต้องแบบฟาดฟันเชือดเฉือน ฆ่าทุกคนและฉายาของเขาก็คือ ปีศาจจอมโหดฆ่าคนได้แบบไม่ต้องกระพริบตากันเลยทีเดียว แถมวรยุทธ์ของเขาคนนี้นะคะ เก่ง เกินเบอร์มากๆ เก่งแบบเวอร์วังแบบอลังการใครก็แบบ ต้องแพ้อ่ะพูดง่ายๆคือเก่งมากเลยเรื่องนี้ พระเอกเก่งสุดๆ EP แรกๆ จะมีการสปอยมาทีละนิดนะคะว่า เฮ้ยพระเอกเนี่ยหน้าตาอัปลักษณ์มากๆเลย นอกจากวรยุทธ์ที่เก่งกาจแล้วนั้นเขาก็ไม่มีอะไรที่ดีเลย แถมหน้าตายังอัปลักษณ์อีกด้วย เพราะไม่เคยมีใครได้เจอ หรือเห็นหน้าค่าตาของพระเอกมาก่อนนางเอกนะคะเขาถูกส่งให้ไปแต่งงานกับพระเอกที่จริงแล้วอะค่ะจะต้องเป็นพี่สาวของนางเอกที่จะต้องแต่งงานด้วย แต่ว่าเธออะกลัวพระเอก ได้ข่าวว่าเฮ้ยหน้าตาอัปลักษณ์มาก ก็มีแต่ข่าวลือที่เสียไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ก็เลยแกล้งนางเอกแล้วก็ตัดสินใจที่จะให้นางเอกเนี่ยค่ะ ไปแต่งงานกับพระเอกแทนนะคะ ๆแต่ว่านางเอกเขาก็ตกลงที่จะยอมแต่งงาน โดยมีข้อแม้ว่า พ่อจะต้องดูแลแม่ของตัวเองให้ดีนะคะ เพราะว่าพ่อของนางเอกเนี่ยมีภรรยาหลายคน ก็อาจจะดูแลแม่ของนางเอกไม่ดี แล้วก็อาจจะถูกพี่ๆคนอื่น ที่อยู่ในเรือนเดียวกันแกล้งก็ได้นะคะ นะคะพ่อก็ตกลงที่จะดูแลแม่ของตัวเองให้ดี เธอก็เลยยินยอมที่จะไปแต่งงานกับพระเอก แต่เมื่อพระเอกได้เจอกับนางเอกกลับกลายเป็นว่าแม่ทัพ คนนี้นะคะ คนที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความโหดเหี้ยมอำมหิต พอได้ถอดชุดเกราะแล้วนั้นเฮ้ยหล่อเหล่ามากทุกคนหล่อมาก หล่อมากทุกคนหล่อมาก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  คือหล่อเอาเรื่องอะเรื่องนี้นะพระเอกทั้งมาดนิ่ง ทั้งเย็นชา ทั้งดุทั้งโหดที่สำคัญนะทุกคนเชื่อฟังภรรยา หรือว่าเชื่อฟังนางเอกแบบผู้ชายควรเอาเยี่ยงอย่าง พอทั้งคู่ได้แต่งงานกันไปแล้วนั้นนะ ช่วงแรกๆของเรื่องนี้นะคะ ก็หลังแต่งงานแล้วก็จะเป็น ช่วงของการที่พระนางจะต้องปรับตัวเข้าหากันหลังแต่งงาน ก็จะเป็นคู่กัดบ้างอะไรบ้างทะเลาะกัน กว่าทั้งคู่จะแบบเฮ้ยลงเอยดีกันได้คือแบบต่างคนต่าง ก็ชอบกันแหละแต่ก็คือปากแข็งแล้วพระเอก เนี่ยเป็นคนปากแข็งมาก มากที่สุดของคำว่ามาก ยอมอ่ะจนนางเอกคือแบบทำทุกวิธีอ่ะที่จะทำให้พระเอกบอกรักให้ได้แต่คือแบบ เฮ้ยโอ้ยลุ้นมาก แต่ก็แบบพอเขาแบบบอกรักกันได้แล้วนะคือแบบก็แบบดีใจแทน พอ EP กลางๆนะคะ เมื่อทั้งสองคน รักกันแล้วเริ่มรักกันนะคะ ก็เป็นในช่วงของการปรับตัวเข้าหากัน เป็นเรื่องของคู่สามีภรรยาจริง ทั้งคู่ได้มีเวลาอยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้น ที่ไม่ใช่แค่การเริ่มจีบกันแรกๆเหมือนช่วง EP แรกๆนะคะ EP กลางๆก็คือเป็น EP ที่เกี่ยวกับเรื่องราวความรักของพระเอกกับนางเอกที่ได้ใช้ชีวิตครอบครัวด้วยกันนะคะ ๆ หลังจากนั้น EP หลังๆนะคะ จะเป็นในช่วงของที่พระเอกกับนางเอกเนี่ยจะต้อง กลับมาเมืองหลวงเพื่อที่จะมาเข้าเฝ้าฮ่องเต้นะคะ เพราะมีคนใส่ร้ายพระเอกว่าพระเอกเนี่ย โกงกินเสบียงอะไรนู่นนี่นั่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยเหมือนประมาณว่าคอร์รัปชันนั่นเอง พระเอกเขาก็เลยต้องกลับมาเมืองหลวงพร้อมกับนางเอก แล้วจะบอกเลยว่าแต่ละช่วงแต่ละฉากแต่ละตอนนั้นเขาทำออกมาได้ดีมากๆ คือมันเป็นพล็อตเรื่องที่แบบ น่าติดตามน่าสนใจจริงๆ ช่วงหลังๆก็จะเป็นในช่วงของครอบครัว ของนางเอกที่พระเอกเนี่ยเข้ามาปกป้องแล้วก็ทำความรู้จักกับครอบครัวนางเอกนะคะ ใครที่แกล้งนางเอกพระเอกก็ไม่ยอมค่ะ
ปกป้อง พี่ของนางเอกที่ตอนแรกจะได้แต่งงานกับพระเอกนั้นพอเห็นพระเอกหล่อเหลาเท่านั้นแหละก็เกิดอิจฉานางเอกนะคะแล้วก็รู้สึกว่าอยากได้ พระเอกและน้องนางเอกนั้นก็รู้สึกแบบชอบอะไรประมาณนี้นะแล้วก็แบบพยายามทำตัวอ่อย พระเอกแต่คือเสียใจด้วยค่ะพระเอกรู้ทันนะคะ ก็คือแบบเขามีการเว้นระยะห่าง พระเอกรู้ทันแล้วก็แบบมีการตักเตือนแล้วก็จิกกัดเบาๆด้วยนะทุกคน คือชอบมากนะคะถูกใจมากนะ ตอนแรกก็แอบกลัวว่าพระเอกเนี่ยจะตามสตรีนางอื่นไม่ทันหรือเปล่าเลยนางตามทันค่ะ นางซื่อสัตย์มากคือดูแล้วแบบชอบค่ะปรบมือจริงๆเลยชอบก็เป็นเรื่องราวความรักของคู่แต่งงานหรือว่าคู่สามีภรรยากันนั่นเองนะคะว่า ต้องมีเรื่องที่มันจะต้องไม่เข้าใจกันบ้างแหละแต่ทั้งคู่นะคะในเรื่องนี้นะ สามารถปรับ เข้าหากันแล้วก็พูดคุยกัน อะไรที่ไม่ชอบก็บอกไปตรงๆก็เลยทำให้พวกเขาสองคนนะคะครองรักกันอย่างยาวนาน ที่สำคัญเลยนะคะไม่ว่านางเอกจะตัดสินใจทำอะไรหรือพระเอกจะตัดสินใจทำอะไร ทุกคนไม่ว่าจะเป็นพระเอกหรือนางเอกนะคะ เมื่อมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตัดสินใจจะทำอะไรแล้วนั้นเขาก็สนับสนุนกันและกันก็นางเอกเนี่ยก็อยากที่จะเปิดร้านขายผ้าหรืออะไรแบบนี้เพื่อจะช่วยแบ่งเบาภาระพระเอกก็สนับสนุนเต็มที่คอยช่วยเหลือคอยให้กำลังใจคอยไปดูแลส่วนพระเอกเวลาไปทำงานเหนื่อยๆนางเอกก็คอยมาดูแลคอยปรนนิบัติคือต่างฝ่ายต่าง ช่วยดูแลกันและกันมันเป็นภาพที่แบบน่ารักมากๆ และเรื่องนี้นะคะต้องยกให้ เป็นพ่อบ้านดีเด่นไปเลยอะไรก็คือเมียคือที่หนึ่งอะไรก็แล้วแต่เมียให้เมียตัดสินใจทุกอย่างแล้วแต่เมียเลยจ้า คือแบบดีมากพ่อพาสุดๆเห็นไหมขึ้นชื่อว่าเป็นแม่ทัพสุดโหดแต่เอาจริงๆแล้วเขามุ้งมิ้งมากเลยทุกคน ถึงแม้ตอนจบจะจบแบบพลิกล็อกไปหน่อยนะคะ แต่ว่าก็จบกันแบบแฮปปี้เอนดิ้งกันทุกคู่ทุกฝ่ายทุกคนกันเลย และเรื่องนี้นะคะ แม่ทัพนอกจากจะดุหล่อปากแข็ง ที่สำคัญแม่ทัพคนนี้นะคะ ยังหึงเก่งด้วยหึงมากโดยเฉพาะฉากนี้ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันเลยว่าหึงมาก ไปดูกันเลยค่ะ ว่าแม่ทัพคนนี้จะหึงขนาดไหนปิ้ว一会儿你少喝点。喝什么喝？ เป็นยังไงกันบ้างหึงเก่งไหมคะ ทั้งหล่อโหด ปากแข็งหึงเก่ง ครบเซต รับรองสนุกฟินเต็ม10ไปเลยจ้า เรื่องนี้เป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้และก็เป็นแนวย้อนยุคนะคะ สามารถรับชมได้ทางแอปพลิเคชันโยคูสนับสนุนรายการโดยเสื้อยืดลอโซผ้านุ่มใส่สบาย สนุกได้สบายด้วย มีจำหน่ายแล้วที่ Big C Lotus 7-Eleven Union Shop ตามหัวเมืองต่างๆ มาสนุกกับสไตล์ที่คุณชื่นชอบด้วยเสื้อยืดรอโซมาที่เรื่องที่ 2 กันเลยนะคะ เรื่องนี้มีชื่อภาษาไทยว่าเจ้าหญิงนิทรา หรือบางคนก็ให้ชื่อนี้ว่าคำสาปรักองค์หญิงอลเวง ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ The Sleepless Princess มีทั้งหมด 35 ตอนด้วยกันนะคะ เรื่องนี้พระเอกก็เป็นแม่ทัพอีกเช่นกันคือเฟิร์นรวบรวมในเรื่องของเหล่าแม่ทัพสุดหล่อสุดโหดหล่อโหดมาฝากทุกคนเพราะฉะนั้นเรื่องที่ 2 นี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ แม่ทัพอีกเช่นเคยนะคะพระเอกนะคะเขาก็เป็นแม่ทัพสุดหล่อเลยค่ะคาแรคเตอร์ของพระเอกเรื่องนี้นะคะ ก็จะเป็นแนวแบบเย็นชา ดุดันแต่ก็เย็นชา ไม่เท่าเรื่องแรกนะคะ เรื่องแรกเย็นชากว่าเรื่องนี้ คือไฮไลท์ของเรื่องนี้นะคะจะบอกเลยว่าจูบเก่งมากนะคะมีฉากจูบแบบเยอะมากๆนะคะ จิ้นมากฟินมากนะคือมันฟินตรงนี้นะคะสำหรับคนที่ชอบแบบฉากแบบ จิ้นจูบอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำเรื่องนี้เลย เนื้อเรื่องนะคะ พระเอกกับนางเอกเนี่ย เขาเจอกันโดยบังเอิญนะคะคือนางเอกเนี่ยเขาสามารถที่จะนอนฝันแล้วก็เห็นอนาคตล่วงหน้าได้ แล้ววันนั้นน่ะเขาฝันว่าตัวเองได้ถูกลอบทำร้ายเขาก็เลยต้องรีบหนีออกไปก่อนเวลา ว่าพระเอกเขามาสืบเสาะหาความจริงว่า เป็นเพราะอะไรพี่ชายของเขาถึงตายหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็บังเอิญไปเจอกับนางเอกที่หนี จากพวกโจรผู้ร้ายมาพอดี พระเอกเขาปลอมตัวมานะคะใส่ชุดแบบพรางตัวชุดดำเหมือนโจรเลย แล้วก็หลบอยู่ด้านบนศาลาแล้วนางเอกก็คือได้กลิ่นคาวเลือด ซึ่งก็เป็น กลิ่นตัวของพระเอกนั่นเองเพราะพระเอกเขาเป็น แม่ทัพสุดโหดรบราฆ่าฟันกับทุกคน ก็จะต้องมีกลิ่นคาวเลือดเป็นธรรมดาพอพระเอกเนี่ยเห็นว่านางเอกจะถูกลอบทำร้ายพระเอกก็เลยลงมาช่วยนางเอกนะคะ สาเหตุที่นางเอกเขาสามารถที่จะหลับแล้วก็ ทำนายอนาคตเห็นอนาคตนั้นได้ก็เพราะว่า พ่อของนางเอกอะค่ะซึ่งเป็นอาจารย์ของกษัตริย์ พ่อของนางเอกอ่ะเขามีศิลาอันหนึ่งนะคะที่สามารถทำนายอนาคตได้เหมือนกันแล้วศิลานั้นอ่ะบังเอิญเข้าไปอยู่ในศีรษะของนางเอก นางเอกเขาก็เลยกลายเป็นคนที่สามารถที่จะนอนฝัน แล้วก็ทำนายอนาคตนั้นได้นะคะ แต่ก็ไม่มีใครที่จะกล้าบอกว่า
ศิลานั้นน่ะอยู่กับนางเอกเพราะว่าทุกคนก็ล่วงรู้ว่าถ้ากษัตริย์องค์นั้นรู้จะต้องใช้งานนางเอก มันจะมีความแปลกตรงที่ว่ามันเหมือนเป็นคำสาปอะครับ พอนางเอกเขาแปลงร่างครบทั้ง12นักกษัตริย์ ก็ทำให้นางเอกอะตายเสียชีวิตเลยเรื่องของพระนางเรื่องนี้นะ นางเอกนะคะเขาถูกยิงด้วยเข็มอาบยาพิษพระเอกเขาก็แบบว่าเฮ้ยทนเห็นคนตายต่อหน้าต่อตาไม่ได้ แล้วพระเอกอะถึงแม้ว่าเขา ถูกยิงด้วยธนูแล้วก็ตามเขาก็แบบเฮ้ยดันด้นไปช่วยนางเอกนะคะ แล้วเขาก็ ใช้ริมฝีปากของตัวเองเนี่ยค่ะ ดูดเลือดจากอกนางเอกนะคะ ที่ถูกเข็มอาบยาพิษ ดูดออกมา ทีละนิดทีละนิดช่วยจนนางเอกนี่แบบ ฟื้นคลายผิดไปได้ มันมีความฟินตรงนี้นะคะ ไม่อยากถูกจูบบ้างจังเลย หนังจีนมันมีความฟินตรงนี้แกฟินมาก ขนาดแค่ EP แรกนะคะ ยังขนาดนี้ EP ต่อๆไปแล้วมันจะขนาดไหน แล้วนางเอกเนี่ยค่ะ ก็ถูก พระราชทานให้แต่งงานกับพระเอก นางเอกหมดสติหลับไปยาวเลยพระเอกอะ เขาก็เลยไปอุ้มนางเอกมาเลยค่ะไปอุ้มนางเอกจากเกี้ยวที่มาส่งหน้าเรื อุ้ อ มลงมาเข้าเรือนหอแล้วก็ให้ไปนอน นางเอกเขาจะกลายร่างแบบเยอะมากนะคะ ในแต่ละรอบปีนักกษัตริย์ที่แปลงร่างแต่ละรอบนั้น มันก็จะทำให้อายุของนางเอกอะสั้นลงไปเรื่อย จบพลิกล็อกอีกแล้วทุกคน ๆโอ้โหเศร้ามากตายอะนางเอกก็ยอมเพื่อจะช่วยชีวิตพระเอกอะเฮ้ยสะเทือนใจมาก แล้วก็ยิ่งสะเทือนใจกว่าคือ แม้ว่านางเอกจะเป็นเจ้าหญิงนิทราไปแล้วนะ แต่พระเอกอะก็ยังดูแล นางเอกไปเดินเล่นเดินชมเขาเดินทำนู่นทำนี่คือทำกิจกรรมด้วยกันตลอดคือพานางเอกนั่งวีลแชร์ นั่งรถเข็นอะไปด้วยตลอด ตอนจบแล้วจริงๆมันครบ 365 วันแล้วพระเอกอะค่ะ อุ้มนางเอกไปที่หน้าผาตัดบทจบเลยเฮ้ยสะเทือนใจมาก แต่ตั้งแต่ต้นเรื่องยันตอนจบ เฮ้ยลุ้นมาตลอดสนุกมาก คือลุ้นมากว่าเฮ้ยพระเอกอะจะจับนางเอกได้หรือเปล่า เรื่องนี้นะทุกคนต้องไปดูกันนะคะ ในแอปพลิเคชัน Mango TV นะคะ คัดมาแล้วจริงๆว่าอันนี้มันสนุกนะอันนี้มันสนุกก็คือดูตามได้เลยนะ อย่าลืมกด subscribe ให้กำลังใจเฟิร์นด้วยนะคะ ส่วนเรื่องที่ 3 นะคะ เรื่องสุดท้ายเรื่องนี้นะคะ เป็นแม่ทัพสุดหล่อเหมือนกันนะคะ จากเรื่องหมอหญิงสุดคิ้ว หรือชื่อภาษาอังกฤษก็คือดรคิวนะคะ เรื่องนี้มีทั้งหมด 28 ตอน เป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้ย้อนยุค แล้วก็เป็นแนวการแพทย์ด้วยนะคะ เรื่องนี้เนี่ยก็ไม่พ้นท่านแม่ทัพเหมือนกันนะคะ เป็นแม่ทัพสุดหล่อ ขี้เล่นแบบตึงๆ นิดๆนะคะ แต่โดยรวม ดูแล้วแบบน่ารักอ่ะทั้งตัวพระนางเอง เคมีคือแบบเข้ากันดีงามมาก เนื้อเรื่องนี้นะคะนางเอกเนี่ยเขาปลอมตัวเป็นหมอหลวงผู้ชายอะเข้ามาในจวนของพระเอกนะเขาต้องการจะมาสืบเรื่องเกี่ยวกับการตายของพ่อของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เป็นหมอหลวงเหมือนกัน ก็เลยได้เข้ามาในจวนของพระเอกนะ เกิดเหตุการณ์แบบไม่คาดฝันเกิดขึ้นระหว่างที่เข้ามาในจวน ก็เลยได้ทำให้เจอพระเอกนะ แล้วพระเอกอะก็คือแบบคอยแกล้งนางเอกอยู่ตลอด ทำนู่นนี่ทำนี่ให้คอยแบบมารักษาตัวเองอย่างนู้นอย่างนี้โดยที่พระเอกอ่ะไม่รู้มาก่อนว่านางเอกอ่ะเป็นผู้หญิง ซึ่งพระเอกเองอะเขาก็แบบรู้สึกชอบนางเอกอะแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอะน่าจะผิดปกติทำไมถึงชอบผู้ชาย จนพระเอกเนี่ยคือแบบต้องทำทุกวิถีทางที่จะต้องแบบให้รู้ให้ได้ว่านางเอกอ่ะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายถึงขนาดที่แบบจัดฉากเพื่อไปแอบดูนางเอกอาบน้ำ คือแบบขำมาก ทำให้นางเอกเปียกบ้างอะไรบ้างแอบส่องนางเอกอาบน้ำอะ แต่นางเอกคือแบบตามทันตลอดเดี๋ยวพระเอกจับได้อะไรอย่างนี้ สุดท้ายแล้วนะคะ พระเอกก็มารู้อีกทีคือแบบ ก็เห็นว่าเฮ้ย นางเอกอ่ะเป็นผู้หญิงจริงๆตัวเองไม่ได้ผิดปกติ เขาก็เลยลุยจีบนางเอกเต็มที่เลยจ้า หลังจากที่ลุยจีบนางเอกแล้วนะคะ ทุกคน เฮ้ย น่ารักมากเรื่องนี้คือเป็นแบบเป็นแนวที่ไม่เครียดอ่ะดูแล้วแบบตลกอ่ะ ก็จะมีฉากที่แบบมีการบู๊สืบสวนสอบสวน เกี่ยวกับคดีการ ฆาตกรรมอะไรในจวนอะไรแบบนี้ด้วยนะคะเป็นแบบการทำคดีที่แบบว่าน่ารักอ่ะไม่ได้แบบโหด เหมือน2 เรื่องก่อนหน้านี้นะ คือไม่ได้โหดขนาดนั้น ดูแบบขำๆดูแบบคลายเครียดนะ พระเอกเรื่องนี้นะบอกเลยว่า ตอนบทที่จะดุก็คือแบบดุดันจริงๆ คือแบบหน้าเข้มมาเลยนะ นางเอกก็คือแบบกลัวพระเอกแบบตัวสั่นไปเลย สุดท้ายแล้วนะคะเขา2 คน ลงเอยกันแบบแฮปปี้เอนดิ้งมีการจุดพลุจีบกัน หามากทุกคน มีการแบบจุดพลุจีบนางเอกด้วย ไม่ให้ใครอ่ะอยู่ในวังในจวนเลยคือทุกพระเอกต้องไล่ทุกคนออกไป เพื่อไม่อยากให้ทุกคนรู้ว่านางเอกอ่ะเป็นผู้หญิง ให้คนใช้อะไรเนี่ยออกจากจวนให้หมด เพื่อจะได้เดทกันนางเอก2 คนที่แบบโอ้โห ยอมรับความหายเปย์ทุ่มเทจริง ก็เอาเป็นว่าทั้ง 3 เรื่องที่เฟิร์นรีวิวเนี่ยนะคะ สนุกแน่นอนนะคะ ก็ลองเอามาดูกันขำๆสนุกๆคลายเครียดในช่วงวันหยุดของทุกคนกันเลยนะคะ ๆสำหรับวันนี้นะคะเฟิร์น และช่องของเฟิร์นสตูดิโอต้องขอลาทุกคนไปก่อน นะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้กำลังใจเฟิร์นด้วยนะคะ ใครที่มีอะไรที่จะแนะนำหรือว่าพูดคุยคอมเมนต์ก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์ให้กำลังใจเฟิร์นด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ซีรีส์ที่เฟิร์นเอามารีวิวเนี่ยอาจจะมาช้าหน่อยนะ คนอื่นเขาอาจจะรีวิวอะไรกันไปหมดแล้วแต่ว่าเฟิร์นก็จะ
รวบรวมมาให้เอาที่แบบคัดมาแล้วจริงๆว่าอันนี้มันสนุกนะอันนี้มันสนุกก็คือดูตามได้เลยนะสำหรับช่องเฟิร์นก็จะเป็นแนวประมาณนี้นะคะทุกคน คัดมาให้แล้วคือที่ช้าเพราะแบบนี้ก็คือแบบดูเองแล้วก็แบบจะคัดรวบรวมมาให้แต่ละหัวข้อว่าหัวข้อนี้ประมาณนี้อะไรยังไงก็เอาไปดูตามได้เลยไม่ต้องคิดเยอะสำหรับคนที่แนวเดียวกับเฟิร์นนะเฟิร์นจะชอบแนวที่แบบ เอาสมองแบบแนวโรแมนติกคอมเมดี้อะไรประมาณนี้เฟิร์นก็จะชอบดูแบบนี้สำหรับคนที่ชอบแนวเดียวกับเฟิร์นก็เอาไปดูตามได้เลยรับรองสนุกฟินแน่นอนจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เฟิร์นด้วยนะคะสำหรับวันนี้เฟิร์นและช่องของเฟิร์นสตูดิโอต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ